A zoo is a place where wild animals are kept for public display, so that everyone can see and learn about them. Even if it's considered an educational place, it also has some disadvantages. So, as first, our group will present you about some advantages and disadvantages of zoos. Then, people's opinions if zoos should be banned. Let's get started. For the advantages, zoos are places where endangered species can be protected and studied. According to Conway, Senior Conservationist of Wildlife Conservation Society, 2010, zoos' new policies are to help and save vanishing species as their priorities. Besides, zoos can raise people's awareness of animals. As a study of breed, a professor in animal welfare and human of University of Cambridge, and Moran, a professor in Institute of Ecology and Resource Management, University of Edinburgh, 1996, claimed that people show their concern about animals becoming extinct and increase the awareness of the value of environmental enrichment after they visited a zoo. So, it can be seen that some benefits of zoos are to protect animals and raise people's awareness of the animals. For the disadvantages, a zoo causes suffering to animals. Zoos are prisons for animals. We can see that when we go to zoo, we normally see animals are imprisoned in cages. According to Jasmine 2015, the cages are not the amount of space that animals have in the wild, and they have to live on concrete floors, which are not a real natural environment for them. Moreover, being in the cages prevents them from doing their natural habitats, such as running, roaming, and choosing a mate. According to One Green Planet 2017, living in poor conditions like a tiny cage every day and suffering physically and mentally by lacking of freedom can lead animals to psychosis. When the animals fail with many deteriorations, they will act abnormal behaviors in captivity, such as pecking, circling, ball biting, swaying, and vomiting. The behaviors show how zoo cause suffering to animals. คุณคิดยังไงเกี่ยวกับสวนสัตว์ที่ไทยคะควรจะสนับสนุนให้มีอยู่ต่อไปหรือว่าควรจะแบนที่ไทยสนับสนุนให้มีเพราะว่ามันจะช่วยดึงอิโมชันให้กับคนที่มาดูว่าแบบเนี่ยมีสัตว์ประเภทนี้อยู่หน้าตาอย่างนี้แล้วมันทำให้เขาอาจจะแบบได้รู้จักพันธุ์สัตว์มากขึ้นและได้มีความรู้สึกที่อยากจะรักษาไว้มันจะคนละฟีลกับการที่เรามานั่งแต่เปิดรูปในอินเทอร์เน็ตหรือนั่งการที่เราไปอยู่ใน experience สิ่งแวดล้อมนั้นจริงๆเลยมันจะทำให้ดึงอิโมชันของคนที่ไปมากกว่าและอาจจะทำให้เกิดผลดีต่างๆตามมาทำให้คนมี awareness ในเรื่องพันธุ์สัตว์มากขึ้นและรู้สึกที่อยากจะรักษาไว้อะไรก็จะขอบคุณค่ะสนับสนุนเพราะว่าเขาเชื่อว่ามันมีสัตว์บางประเภทที่มันไม่สามารถอยู่ได้ด้วยเองในธรรมชาติซึ่งสวนสัตว์มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ว่าบางทีสวนสัตว์มันไม่ได้แค่จัดแสดงสัตว์หรือว่าทรมานอย่างเดียวแต่คือมันคือการช่วยเหลือสัตว์บางประเภทที่เขาไม่สามารถอยู่ได้ตัวเองได้หรือไม่สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้โดยธรรมชาติในธรรมชาติเนี้ยเพราะฉะนั้นเขาคิดว่าสวนสัตว์มันเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์ก็คือสารสนเทศมันยังมีอยู่เพราะว่ามันจะช่วยดูแลสัตว์พวกนี้ด้วยแล้วก็แถมมันได้ผลพลอยได้คือได้รายได้จากการที่คนเข้าไปดูเข้าไปชมเนี่ยมันคือแหล่งศึกษาชั้นดีของเด็กเลยเพราะว่าบางคนไม่มีโอกาสที่จะไปดูต่างประเทศเลยพวกเนี้ยเช่นเราไม่ได้ไปจีนไม่ต้องไปดูหมีแพนด้าที่จีนเนี่ยเราก็ไปที่เชียงใหม่เราก็ยังสามารถดูได้หรือบางทีช้างพันธุ์แปลกๆบางทีสวนสัตว์มาช่วยเรื่องการแบบทำให้เกิดบางทีเกิดสายพันธุ์ใหม่ๆก็มีนะซึ่งเขาว่ามันเป็นประโยชน์มากเพราะฉะนั้นก็คือสนับสนุนให้มันมีสวนสัตว์เหมือนเดิมขอบคุณค่ะผมคิดว่าไม่ควรแบน
สวนสัตว์นะครับก็คือยังไม่มีอยู่ก็เพราะว่าเหตุผลหลักๆเลยก็คือหนึ่งสวนสัตว์ก็เป็นสถานที่ที่ให้เด็กได้เรียนรู้ชีวิตสัตว์ได้รู้จักสัตว์อะไรประมาณนี้คือแน่นอนว่าฝั่งตรงข้ามอาจจะคิดว่าคือถ้าจะอยากจะเห็นสัตว์ทำไมไม่ดูในสารคดีล่ะทำไมไม่ดูแบบตามวิดีโอล่ะแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการเห็นด้วยตาจริงๆมันย่อมได้เห็นได้รู้เยอะกว่าการที่เห็นในวิดีโอใช่ไหมทีนี้นอกจากนี้การมีสวนสัตว์เนี่ยคือฝั่งตรงข้ามอาจจะมองว่ามันเป็นการเอาสัตว์มากักขังเป็นการเอาสัตว์มาทรมานแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยการมีสวนสัตว์มันคือการเราก็ให้อาหารสัตว์เราก็ดูแลสัตว์ได้ดีแต่ทีนี้สิ่งที่ตามมาเลยก็คือคือการสร้างงานการมีสวนสัตว์มันก็ยังสร้างงานให้คุณได้มีงานทำแล้วก็เป็นแล้วก็คืออย่างเช่นคนดูแลสัตว์อะไรประมาณนี้ก็คิดว่าก็น่าจะสร้างงานได้เยอะฉะนั้นผมก็มี2ประเด็นหลักๆนั่นก็คือ1เป็นสถานที่เรียนรู้กับ2เป็นสถานที่สร้างงานนั่นผมคิดว่าไม่ควรก็คือประเทศไทยก็ควรจะมีสวนสัตว์ต่อไปครับสำหรับความรู้สึกผมนะครับก็ไม่อยากให้มีสวนสัตว์อยู่ในไทยนะครับเพราะว่าการจัดการของประเทศเราเนี่ยยังไม่ดีพอที่จะดูแลของพวกสัตว์ต่างๆครับแล้วก็เทคโนโลยีปัจจุบันก็เพียงพอที่จะสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของสัตว์ต่างๆหรือรูปร่างได้อย่างครบถ้วนครับคิดว่าสวนสัตว์ควรจะถูกแบนเพราะว่ามันเป็นการกักขังสัตว์แทนที่สัตว์จะได้อยู่ในธรรมชาติสัตว์ต่างๆก็ต้องมาอยู่ในกรงไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตตามธรรมชาติตามระบบนิเวศที่มันควรเป็นต้องมาอยู่ในกรงโดนขังไว้ไม่มีความเป็นอิสระของสัตว์คิดว่าประมาณนั้นควรถูกแบนเนาะคิดว่าควรจะถูกแบนสำหรับผมนะครับก็คิดว่าเราอาจจะมีตัวเลือกอื่นนะครับในการที่จะหลีกเลี่ยงในการทำสวนสัตว์เฉพาะทางก็คือสวนสัตว์ปกติแล้วมันจะเป็นที่รวมสัตว์หลายชนิดใช่ไหมครับแต่ผมคิดว่าถ้าเรายกเลิกสิ่งนี้ไปได้เนี่ยเราอาจจะมีตัวเลือกอื่นที่อาจจะอยากจะให้เด็กๆหรือว่าผู้สนใจเกี่ยวกับสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับชมได้โดยที่ไม่ต้องไปชมที่สวนสัตว์โดยที่ตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นที่อุทยานแห่งชาติหรือว่าป่าไม้แต่ก็ไม่ได้เข้าไปกวนในโซนที่สัตว์อาศัยแต่ว่าอาจจะกำหนดเป็นโซนนะครับกำหนดเป็นพื้นที่หรือว่ากำหนดช่วงเวลาที่จะให้บุคคลเนี่ยสามารถเข้าไปชมได้แทนมากกว่าเพราะตรงนั้นเนี่ยก็คือสัตว์เนี่ยนะครับก็จะสามารถอยู่ตามชีวิตของเขาได้นะครับแล้วเราก็อาจจะเข้าไปดูชีวิตจริงของเขาไม่ได้กำหนดให้เป็นขอบเขตอยู่ในกรงหรือในรั้วว่าเขาเนี่ยจะต้องเดินได้เฉพาะบริเวณนี้แต่ถ้าสมมติว่าอยู่ในอุทยานแห่งชาติหรือว่าในป่าจริงๆเนี่ยครับก็คือเขาจะสามารถทำอะไรก็ได้เดินไปไหนก็ได้เพียงแค่ว่าเราไปดูตามที่หน่วยงานของรัฐกำหนดว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่เอาไว้ชมสัตว์ป่าครับสรุปก็คืออาจารย์ไม่อยากให้มีใช่ไหมคะใช่ครับคิดว่าไม่อยากให้มีก็คือถ้ายังอยากให้คนเนี่ยเข้าไปศึกษาคล้ายๆกับสวนสัตว์เนี่ยคิดว่าอาจจะเลี่ยงสวนสัตว์โดยให้ไปศึกษาตามอุทยานแทนโดยที่กำหนดขอบเขตครับ In our opinion, zoos in Thailand should be banned. It's because many animals are treated cruelly in zoos. According to an article by Harvard 2018, orangutans are forced to perform the orangutan boxing in the safari world near the capital of Thailand. However, the orangutans don't want to do it, but they are forced to do. Many of them are beaten and mistreated to make them completely submissive. Furthermore, according to World Animals Voice 2019, there was a releasing photo that shows a heavily underweight elephant performing tricks during a show in Smut Prakan Zoo in Thailand. And in Phuket Zoo, animals like the tiger, a monkey, and an elephant are dragged so the tourists can take a picture with them. In addition, the existence of zoo can cause harm to tourists.
According to the News in the Telegraph website, in 2011, a Thai woman suffered severe head and arm injuries after she was mauled by a tiger at the Millennium Stone Park and Pattaya Crocodile Farm in Pattaya, Thailand. And last year, a 19-year-old British student was injured after a tiger at the Tiger Temple Park in the Kanchanaburi district knocked her to the ground and bit through her thigh. So, we think that it's too dangerous for people to be with animals. They are wildlife, so they should be in the wild where they belong. To sum up, we think that zoos should be banned because of the cruelty and harm.